ทายวะตัวท่วมมืดแล้วลงไปมืดนี่ก็ท่วมบ้านเข่งท่วมตะวันเรียบร้อยหมู่กันเนี่ยโอ้ไปมืดนี่มิดเขาปานีมืดน้ำแกงก็โยขึ้นมาน้ำโขกก็ลงไปพอดีเลยท่วมบ้านเข่งเรียบร้อยน้ำแกงข้างใต้ก็ท่วมหอดตามไอ้ด่วนแล้วได้วาอยู่